สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับการทำเนยกระเทียมนะครับแบบง่ายๆก็เอาไว้สำหรับทำพวกขนมปังกระเทียมต่างๆนะครับเสิร์ฟกับซุปหรือว่าเสิร์ฟกับสเต็กก็ได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำแบบง่ายๆกันนะครับไม่ยุ่งยากมากแล้วก็พอทำเสร็จก็จะลองย่างให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการย่างกับกระทะนะครับซึ่งจะง่ายกว่าการไปอบแล้วก็สามารถทำทานที่บ้านก็ได้หรือว่าทำขายกับพวกร้านสเต็กเล็กๆก็ได้นะครับมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับแนะนำส่วนผสมก่อนนะครับก็จะมีตัวกระเทียมสับนะครับมีเนยสดนะครับเนยจืดแล้วก็มีเกลือนะครับตัวส่วนผสมแล้วก็ปริมาณเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับก็เริ่มต้นกันเลยนะครับก็คือง่ายๆครับไม่มีอะไรมากนำทุกอย่างเนี่ยไปคลุกรวมกันเท่านั้นเองครับโดยตามสัดส่วนก็คือสัดส่วนนี้เป็นสัดส่วนที่ผมใช้อยู่ตามร้านอาหารทั่วไปนะครับสามารถทำตามสัดส่วนนี้ก็ได้เลยนะครับก็จะเค็มพอดีไม่เค็มมากนะครับก็เท่านี้เองครับแล้วก็ค่อยๆคลุกไปเรื่อยๆถ้าทำปริมาณมากเนี่ยมีพวกเครื่องตีหรือว่าหัวตีก็สามารถทำได้จำนวนเยอะๆเลยนะครับในการทำก็ก่อนทำก็แนะนำให้เอาเนยออกมาทอลลิ่งสักนิดหนึ่งนะครับให้มันอ่อนตัวสักนิดหนึ่งก่อนเวลาทำก็จะได้ง่ายแล้วก็เสร็จรวดเร็วนะครับอันนี้ที่สาธิตมันก็ปริมาณไม่เยอะครับมันก็เลยทำได้ง่ายๆแต่ในเวลาทำขายสำหรับร้านอาหารหรือว่าโรงแรมอะไรเงี้ยก็ทำกันค่อนข้างเยอะนะครับเป็นหลัก5โล10โลอย่างเงี้ยทำกันทีหนึ่งนะครับก็คลุกไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรตัวเนยกระเทียมตีให้ทั่วๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้เกลือเนี่ยบางครั้งอาจจะไปกระจุกตัวเป็นก้อนแล้วก็จะทำให้ตรงช่วงเนยตรงนั้นค่อนข้างเค็มนะครับถ้าตีทั่วๆก็จะลดปัญหาได้นะครับอันนี้สามารถจะใส่ใบพาสเลย์สับเพิ่มเติมได้นะครับเป็นออปชั่นใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเอาแล้วแต่ร้านของเพื่อนๆหรือสไตล์ของร้านเพื่อนๆนะครับใช้ได้หมดไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเราทำเองแล้วก็มีพาสเลย์หาง่ายตัวผักชีกูดเนี่ยก็สับใส่ไปหน่อยก็จะได้สีสันสีเขียวก็สวยดีเหมือนกันเรียบร้อยครับประมาณนี้ใช้เวลาไม่นานถ้าเนยอ่อนตัวเนี่ย2-3 นาที 4-5 นาทีก็เสร็จถ้าปริมาณไม่เยอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนยกระเทียมต่อไปเราก็จะนำมาย่างกันนะครับวิธีทำนี้ผมก็จะใช้วิธีการย่างกับกระทะนะครับเป็นกระทะเทฟลอนนะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วสามารถทำได้ทำทานเองก็ได้หรือว่าทำขายในร้านอาหารก็ใช้แบบนี้หลายที่นะครับสามารถใช้วิธีนาบกับกระทะหรือว่าวิธีการสลาเมนเดอร์หรือว่ากระแตงกับตัวเครื่องกระแตงนะครับให้ความร้อนด้านบนหรือจะใช้เป็นเตาอบเล็กๆก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแล้วก็ร้านอาหารนะครับแต่ก็หลายที่ร้านอาหารหลายที่ก็ใช้วิธีการเช่นนี้นะครับเพราะว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็ทำง่ายไม่เสียเวลามากนะครับร้านหรือโรงแรมเล็กๆที่ว่ามีพนักงานน้อยแล้วก็ใช้ขั้นตอนการทำที่ไม่ซับซ้อนมากก็ใช้วิธีประมาณนี้ได้อันนี้ผมย่างให้ดู1ชิ้นเดี๋ยวย่างให้ดูอีก2ชิ้นแล้วกันนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ก็ต้องกะไฟปริมาณให้ดีอันนี้ผมใช้ไฟเบาประมาณ300 วัตต์ถ้าเป็นเตาแผ่นไฟเตาแก๊สก็ต้องเลือกดูอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับบางที่ก็จะวอร์มเตาแบบเตาดาวไข่ขนาดใหญ่ไว้นะครับก็ต้องเลือกดูมุมความร้อนให้ดีถ้าใช้กระทะขนาดเล็กก็ทำง่ายครับเนยก็มีส่วนผสมของกระเทียมแล้วก็ใบพาสเลย์นะครับอันนี้ผมใส่พาสเลย์ตามลงไปด้วยแล้วแต่สไตล์ใช้ได้หมดครับกะเวลาให้เหมาะสมนะครับเราก็จะได้ตัวขนมปังกระเทียมแล้วใช้เวลาไม่นานครับถ้าไฟเหมาะสมก็ 1-2 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับประมาณนี้ครับเราก็จะสามารถนำไปขายเป็นชุดขนมปังกระเทียมก็ได้นะครับแล้วแต่ร้านว่าจะใช้ปริมาณกี่ชิ้นเราก็ทำเตรียมไว้ทำเสร็จก็นำเอาไปแช่เย็นให้แข็งก่อนแล้วก็
นำมาเรียงใส่ถุงนะครับเป็นพอร์ชั่นแพ็คเป็นที่ไว้ก็ได้นะครับสะดวกขายได้ทั้งเมนูขนมปังกระเทียมหรือว่าจะใช้เป็นไซดิชวางคู่กับพวกสปาเกตตี้หรือพาสต้าต่างๆก็ได้นะครับแล้วแต่เราก็จะเข้ากันถ้าขายกับพวกพาสต้าหรือว่าสปาเกตตี้นะครับตัวอย่างในภาพก็เป็นตัวสปาเกตตี้ซอสเพสโต้นะครับซึ่งผมก็ออกแบบแล้วก็ทำไว้ให้กับรีสอร์ทที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีขนมปังกระเทียมเสิร์ฟคู่กันวางข้างไปนะครับก็เวลาทานก็จะเข้ากันแล้วก็อร่อยดีด้วยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ